ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก่อนคำวิสามันเมตรเมื่อนี้ผมก็ได้มาพ่อไอ้ไทยเสียงโยนการเกษตรครับของเสียสร้างอยู่ไอ้บ้านน้องหินน้อยครับตำบลน้องหินอำเภอเมืองสวงครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวไอ้ย้ายไก่อยู่ครับบ้านแมทนี่นะครับมาติดตามชมเลยครับ
เดี๋ยวเกี่ยวแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนเอาเขาขึ้นรถ6 ล้อเด้อครับไปเลยครับครับคลิปนี้ผมขอจากไปก่อนเด้อครับอย่าลืมกดติดตามอะไรกดแชร์ก่อนครับพี่3 ล้านแมทนะครับบ่าวคนจนผู้หายไงครับเสื้อผ้ากระขาดครับพี่น้องครับคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสวัสดีครับ